วัสดีค่ะ วันนี้ครัวคุณตามาทำที่บ้านทุ่งนะคะทำที่บ้านคุณพ่อก็จะเป็นเมนูต้มยำน้ำข้นปลาหมึกกุ้งแล้วก็ผัดพริกเผาหอยลายอันนี้เราล้างเรียบร้อยแล้วล้างสะอาดเพราะว่าหอยสดมากเลยเนี่ยล้างง่ายมากเลยค่ะโคนก็ออกก็จะมีเครื่องต้มยำตะไคร้ข่าหอมกระเทียมมะนาวพริกพอบุบมะเขือเทศต้นหอมส่วนน้ำพริกเผาก็คือผัดพริกเผาก็จะเป็นหอมใหญ่แล้วก็ใส่พริกเม็ดใหญ่เพื่อสีสันแล้วก็มีทั้งสองเมนูก็จะใส่ใบมะกรูดกับโหระพานี่น้ำพริกเผานะคะแล้วก็นมปรุงแต่งหรือว่านมจืดนมสดอะค่ะใส่เพื่อน้ำข้นแต่ต้มยำน้ำข้นมีน้ำปลาเกลือเพื่อปรุงรสนะคะส่วนปลาหมึกเราก็จะทำเพื่อที่จะให้สวยงามแล้วก็ต้องทำแบบนี้แล่นิดนึงเป็นบ้างๆแบบนี้ค่ะทีๆนะคะแล้วก็ขวางปลาหมึกตัวเล็กไปหน่อยค่ะหาตัวใหญ่ไม่มีแล้วก็ตัดแบบนี้หนวดก็เราก็เอาตาออกให้เรียบร้อยก็ทำอย่างนี้ค่ะระวังมือนะคะวันนี้มาดึกเลยลืมเห็ดฟางค่ะทุกคนแม่ครัวลืมเห็ดฟางรีบมากเลยเก็บมะนาวด้วยแล้วก็ทำกับข้าวมืดเลยค่ะคุณพ่อหิวแย่แล้วนี่หนวดแล้วก็ตาออกเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเราไปทำกันนะคะเดี๋ยวเราจะย้ายไปตรงนู้นเมนูต้มยำน้ำข้นทะเลนะคะเราก็จะใส่เครื่องต้มยำหอมกระเทียมข่าตะไคร้ใส่ลงไปเลยค่ะเพราะว่าน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่แล้วก็ใบมะกรูดหน่อยนึงใบมะกรูดนะคะแล้วก็เกลือนิดหน่อยเพราะว่าผักจะได้เขียวๆสวยงามใส่ไปได้เลยพอเดือดเดี๋ยวเราก็ใส่พริกเผาลงไปเลยนะคะรวบรัดพริกเผา1 กระปุกเลยยี่ห้อนี้อร่อยโอเคตัวแมลงก็เยอะค่ะท่านผู้ชมจะใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะน้ำตาลนิดนึงมีน้ำปลาใส่แบบนี้เลยค่ะใส่มะเขือเทศลงไปใส่หอมหัวใหญ่นิดนึงใส่ทุกอย่างลงไปหมดใส่โหระพาเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวใส่ตอนนี้เดือดเรียบร้อยเราก็ใส่กุ้งกับปลาหมึก
อให้เดือดนะคะ เดี๋ยวมะนาวกับพริกนี่เราใส่ตอนต้มสุกแล้วค่ะปรุงรสค่อยบีบมะนาวจะได้หอมๆนะคะรอให้เดือดแป๊บนึงต้มยำก็เดือดแล้วนะคะปลาหมึกกับกุ้งสุกแล้วค่ะถ้าปล่อยไว้นานเดี๋ยวจะเหนียวแล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไปใส่โหระพาก่อนนะคะใส่พอประมาณแล้วเราก็ปิดไฟใส่นมจืดลงไปนมลงไปจะได้ไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะถ้าน้ำเดือดมันจะเป็นก้อนไม่อร่อยสวยงามเห็นไหมท่านผู้ชมน่าทานมากค่ะใส่เยอะๆโอเคแล้วก็เราก็จะปรุงรสด้วยมะนาวตามใจชอบนะคะเปรี้ยวเค็มแล้วก็ส่วนพริกก็จะใส่หอมผักชีด้วยค่ะหอมผักชีแล้วก็พริกนิดนึงพริกหน่อยนะคะโอเคค่ะเพื่อความสวยงามอันนี้เราก็พักไว้ก่อนเสร็จแล้วต่อไปเราจะทำผัดพริกเผาอันนี้คือต้มหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะทุกคนน่าทานไหมหน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะสวยงามเดี๋ยวเราไปทานกับข้าวกันนะคะโอเค1 เมนูผัดพริกเผาหอยลายกระทะร้อนแล้วนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันนิดหน่อยพอเพราะว่าในพริกเผามีน้ำมันแล้วค่ะให้ไปซื้อผักไข่แล้วเห็นที่ไข่อยู่5-6แล้วก็ใส่กระเทียมเพื่อความหอมใส่พริกเผาใส่หมดเลยนะคะหอมเลยค่ะเมนูประจำบ้านค่ะเคยทำบ่อยแล้วแต่ไม่เคยได้ทำพริกสักทีอันนี้เป็นครั้งแรกที่ทำแต่ว่าทานบ่อยแล้วเป็นเมนูโปรดของที่บ้านผัดให้หอมแบบนี้นะคะเราก็ใส่น้ำมันกระเทียมให้เหลืองแล้วเราก็ใส่พริกเผาลงไปโอเคนี่เรียบร้อยแล้วก็ใส่หอยลายลงไปเลยค่ะใส่ทุกอย่างลงไปเลยใส่หอมหอยลาย
พริกลงไปเพื่อความสวยงามก็จะใส่นมปรุงแต่งนมสดนิดนึงหน่อยสีสันสวยงามมากชิมหน่อยอร่อยค่ะท่านผู้ชมอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนลองไปทานนะคะลองไปทำทานนะคะโอเคใส่โหระพาแล้วก็ต้นหอมพร้อมรับประทานแล้วค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะทำกับข้าวนะคะเนี่ยน่าทานมากเลยค่ะเดี๋ยวเราไปทานกันนะคะทุกคนโอเคค่ะเมนูทั้ง2เมนูก็จบแล้วเมนูต้มยำทะเลน้ำข้นแล้วก็ผัดพริกเผาหอยลายโอเคนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย